สวัสดีค่ะวิดีโอชุดนี้ดิฉันจะพูดเรื่องนิสัยแห่งใจนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์มนุษย์โดยวิธีการกลางๆที่เป็นสากลมากธาตุรู้ของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ทุกคนมีนะคะธาตุรู้วิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุที่ดิฉันเรียกว่าตัวใจหรือตาใจภาษาอังกฤษเรียกว่า consciousness โดยธรรมชาติแล้วถ้าใครที่ยังเป็นมิจฉาทิฏฐินะคะยังมีอวิชชาอยู่ยังอยู่ในโคตรปุถุชนเนี่ยจะไม่รู้เรื่องของสติปัฏฐานฉะนั้นธาตุรู้ของเขาเนี่ยนะคะจะถูกความคิดเนี่ยนะดึงมาหมดเลยเพราะว่าโลกภายในเนี่ยของมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องสงครามระหว่างหนึ่งต่อทั้งกองทัพคือความคิดเนี่ยทั้งกองทัพที่ดิฉันเนี่ยเปรียบเป็นเจอรี่ฉะนั้นพลังของมันเนี่ยนะคะสูงมากเลยถ้าสมมุติว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ฉะนั้นทุกครั้งที่ความคิดเนี่ยนะเข้ามาในหัวของเราโดยเฉพาะความคิดดำๆเหล่านี้เนี่ยมันจะมาครอบตัวใจของเราทันทีเลยเปรียบเหมือนกับพลังสนามแม่เหล็กเนี่ยมี2ขั้วนะคะอันนึงก็คือตัวใจนะคะหรือธาตุรู้ของเราอีกอันนึงเนี่ยก็คือกองทัพของเจอรี่ซึ่งเป็นทั้งกองทัพใหญ่ๆฉะนั้นทันทีที่กองทัพของเจอรี่เข้ามามันก็จะดูดเอาตัวใจของเราธาตุรู้เนี่ยนะติดเข้าไปเลยนะคะจึงเกิดสภาวะจิตใจศัตรูเนี่ยนะปะทะเนี่ยถึงตัวเราเลยสภาวะอย่างนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำเดียวว่า mind mind ภาษาไทยเราเรียกว่าจิตกับใจนะยังสามารถแยกได้บ้างแต่ว่าคำว่า mind เนี่ยแยกไม่ได้เลยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดิฉันอยากจะให้คุณเนี่ยเห็นถึงอำนาจนะคะของเจอรี่ของความคิดของเราเนี่ยที่พอมันเข้ามาแล้วเนี่ยถูกดูดเข้าไปอย่างนี้นะเป็นเรื่องยากมากที่จะทำความเข้าใจได้เพราะทั้งหมดนี้มันอยู่ข้างในใจของเราไม่สามารถที่จะเห็นอย่างเป็นรูปธรรมตรงนี้จึงเป็นสาเหตุที่ดิฉันเนี่ยพยายามอธิบายทุกอย่างนะคะอย่างเป็นรูปธรรมมีอะไรต่ออะไรเนี่ยภาพต่างๆเครื่องมือต่างๆเนี่ยให้คุณเห็นเพื่อให้คุณจินตนาการภาพเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นฉะนั้นตรงนี้จึงมาสร้างลักษณะของนิสัยเสียให้แก่ตัวใจของเราตรงนี้คือลักษณะที่เรามีมิจฉาสติเนี่ย100%คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยนะอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายก็ยังมีอยู่แต่มีอยู่ในลักษณะไม่ทั่วพร้อมคือมีเพียง100%ซึ่ง100%เนี่ยน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับ1,000,000%สติเหล่านี้เนี่ยมันถูกความคิดเนี่ยแย่งไปหมดคือลมหายใจก็รู้แหละแต่มันก็รู้แบบไม่ชัดเจนเคลื่อนไหวขับรถเดินไปไหนมันก็รู้อะแต่เดินไปก็คิดไปอยู่ตลอดเวลาทำไมอย่างนู้นทำไมอย่างนี้นะวางแผนอนาคตหรือจิตอยู่กับเรื่องนะที่เป็นปัญหาชีวิตอยู่ตลอดเวลานี่คือลักษณะนิสัยเสียของใจของคนเดินถนนทั่วไปซึ่งเป็นคนกลุ่มคนโคเป็นคนกลุ่มมากเนี่ยของโลกแล้วนิสัยเสียนี้เนี่ยมันแก้ยากมากตรงนี้นะคะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าไม่มาช่วยเหลือแล้วก็มนุษย์เราเนี่ยนะเปรียบเหมือนกับฝุ่นเม็ดผงเนี่ยเม็ดเล็กๆที่กำลังติดอยู่ในกรงล้อเกวียนเนี่ยถูกโยนไปแล้วก็โยนมาไม่มีทางที่จะเป็นอิสระจากกรงล้อเกวียนได้เลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีทางเป็นอิสระได้ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากท่านฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ชาวพุทธนะคะตระหนักถึงความโชคดีของตัวเองความมีบุญบารมีของตัวเองที่มารู้เรื่องสติปัฏฐานสี่ฉะนั้นเรื่องสติปัฏฐานสี่จึงไม่มีอะไรมากไปกว่าพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของธาตุรู้เนี่ยให้กลับมาสู่ฐานของสติแทนที่ให้มาอยู่กับความคิดนะคะก็ให้มาอยู่กับฐานของสติแทนฐานของสติหรือบ้านของใจก็คือลมหายใจการเคลื่อนไหวและความรู้สึกส่วนกายซึ่งคนที่ปฏิบัติเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องยกระดับการรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้เป็น1,000,000%เหมือนกับชายที่กำลังถือถ้วยน้ำมันร้อนแล้วก็มีผู้หญิงฟ้อนรำอยู่ข้างหน้าจะต้องไม่มองหญิงฟ้อนรำหญิงฟ้อนรำตรงนี้ก็คือความคิดหรือเจอรี่ของเราเองฉะนั้นเราจะต้องจดจ่ออยู่กับเนี่ยถ้วยน้ำมันร้อนคือมีลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายต้องจดจ่ออยู่ที่ตรงนี้เลยถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็เท่ากับเรากำลังเปลี่ยนนิสัยของตัวใจจากนิสัยเสียให้เป็นนิสัยดีเรื่องของการเปลี่ยนนิสัยเสียให้เป็นนิสัยดีเนี่ยอย่าว่าแต่เรื่องการเปลี่ยนนิสัยเสียของใจนะคะแม้การเปลี่ยนนิสัยเสียของกายที่เห็นกันโต้งๆอย่างเช่นเรื่องกัดเล็บนะคะเห็นกันโต้งๆเลยอย่ากัดตบมือตัวเองผู้ใหญ่ก็ตบมือเด็กนะอย่ากัดเล็บก็ยังต้องกัดเนี่ยบางคนเนี่ยนักกัดจนไม่เหลืออะไรแล้วเขาก็ยังกัดอยู่อย่างนั้นอ่ะเห็นไหมคะอันนี้เห็นกันโต้งๆก็ยังแก้ไขกันยากมากเหลือเกิน
แล้วจะเอาอะไรกับนิสัยเสียของตัวใจที่ติดแมทแน่ๆเนี่ยอยู่กับความคิดอย่างนี้ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฟังคำแนะนำของผู้รู้ของพระบรมศาสดาท่านก็แนะนำบอกว่าทำเรื่องเดียวพาตัวใจกลับบ้านเอาสติมาปักลงไปที่ฐาน1,000,000%เลยรู้ลมหายใจรู้การเคลื่อนไหวรู้ความรู้สึกส่วนกายปักลงไปให้แน่นนะคะเราก็จะมาเปลี่ยนจากนิสัยเสียให้เป็นนิสัยดีและแน่นอนการฝึกนิสัยให้เป็นนิสัยดีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาฉะนั้นตราบใดที่คุณเนี่ยไม่ประมาทแล้วก็พยายามหลับหูหลับตาทู่ซีทำไปคุณก็จะสามารถเปลี่ยนนิสัยเสียของใจที่ไปวนเวียนเนี่ยอยู่กับเจอรี่ให้กลับมาอยู่กับฐานของสติหรือบ้านของใจและในที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้หวังว่าคงเข้าใจนะคะขอบคุณค่ะ